ผู้ชมครับดูสิครับผมเจอตัวอะไรไม่รู้ครับ เกาะอยู่หน้าต่างบ้านผม มีปากด้วย ตัวเป็นขนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปดูข้างนอกดีกว่าโอ้โหไหนโอ้โหเป็นหนางอย่างนี้อุ้ยเจ๋งกลับเข้าบ้านดีกว่ากลัวน้องดูน้องสิปากมีปากด้วย ตัวเหมือนรังนกเลยอะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกเลยนะคะท่านผู้ชม